ถ่ายครับเมื่อกี้หลังจากที่ผมได้เดินดูบ้านโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่โหเต็มไปด้วยคำถามเต็มไปหมดเลยนะฮะในเรื่องของ space มีความน่าสนใจแล้วเรื่องของโครงสร้างฮะที่มันเป็นหลังคาคอนกรีตผืนใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีเพียงแค่เสาเล็กๆบางๆรองรับอยู่เท่านั้นครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของบ้านฮะเดี๋ยวต้องแนะนำทุกคนก่อนว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือพี่คิดนะครับพี่คิดเองเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นช่างภาพด้านสถาปัตยกรรมนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่คิดเองก็มีสำนักพิมพ์ชื่อว่า Full Stop นะครับแล้วก็ส่วนสถาปนิกเองก็จะเป็นพี่สุนและพี่หน่อยจาก Move นะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นด้วยการถามแบ็กกราวด์ก่อนนะว่าพี่คิดมาปลูกบ้านที่นี่ได้ยังไงฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้พี่คิดอยู่ก็เป็นบ้านหรือเป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์ครับคือก่อนหน้านั้นจริงๆที่ดินที่เป็นของคุณแม่ภรรยาคือพี่นุชซึ่งพี่นุชก็เป็นอาร์คิเทคเหมือนกันเป็นสถาปนิกแล้วก็มาทำสำนักพิมพ์ด้วยกันแล้วคุณแม่ก็กระตุ้นตลอดเวลาว่าเฮ้ยทำบ้านเถอะกระตุ้นมาประมาณ10 ปีแรกก็กระตุ้นไม่สำเร็จเพราะว่าเรากำลังเรียกก่อร่างสร้างตัวทำสำนักพิมพ์มันต้องใช้วินัยทางการเงินนู่นนี่นั่นอะไรแล้วก็ยังไม่ตกผลึกด้วยคือมีบ้านทาวน์เฮาส์เล็กๆอยู่เนี่ยก็จะจดปัญหาต่างๆมาแล้วซึ่งจริงๆอย่างเพนพอยต์กับโจทย์ที่พี่ลิสต์เอาไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่จะกลัวแค่2อย่างเองคือเรื่องน้ำครับน้ำท่วมหรือว่าเรื่องน้ำทั้งหมดน้ำทั้งบนทั้งล่างเรื่องน้ำกับเรื่องความสว่างอันนี้ของพี่เองนะแต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าจริงๆพี่คิดก็คือเป็นช่างภาพทางสถาปัตยกรรมซึ่งเป็นแบบโหรุ่นใหญ่ชื่อดังมากๆเลยครับดังนั้นเรื่องแสงนี่คือพี่ให้ความสำคัญมากๆใช่ไหมใช่เพราะว่าคือจริงๆสถาปนิกก็เรื่องแสงมันเป็นส่วนหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมอยู่แล้วแต่ว่าถ่ายภาพเนี่ยยิ่งกว่าคือเราวาดรูปด้วยแสงใช่ไหมทีนี้เราก็โหยหาว่าเฮ้ยทำไมบ้านเรามันไม่มีแสงแบบหลากหลายนึงหรือ2ทำไมมันมืดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมยังชื้นๆที่บ้านเก่าแล้วเราอยู่กับหนังสือด้วยหนังสือมันก็กลัวสุดคือความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเมื่อกี้ที่พี่คิดบอกก็คือจะมีเรื่องของน้ำกับเรื่องของแสง2อย่างนี้แค่นั้นเลยเมนแค่นี้แต่ว่าเรื่องสไตล์ความแบบมินิมอลโมเดิร์นอะไรโทนสีอะไรแบบนี้ก็คือปล่อยเลยสไตล์เนี้ยก็อย่างที่บอกว่าชอบศูนย์กันหน่อยตรงพอดีไปถ่ายงานบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เห็นงานของศูนย์กันหน่อยว่าเฮ้ยเส้นมันบางว่ะความบางเบาที่มันบางวะอะไรอย่างเงี้ยแม้ของอาคารใช่เพราะเป็นอาร์คิเทคเจอร์จริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะดูหนักนิดนึงอันนี้ส่วนตัวเหมือนแบบพินบางๆแล้วมันรู้สึกว่ามันท้าทายด้วยให้บางทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะชอบอะไรอย่างเงี้ยโอเคทีนี้พอส่งต่อพี่หน่อยความบางแล้วก็เรื่องของน้ำเรื่องของแสงมาให้พี่หน่อยฮะถ้าที่ผมคุยกับพี่หน่อยมาพี่หน่อยก็กลับมาด้วยเป็นภาพ conceptual design 4 ภาพซึ่งจริงๆมันค่อนข้าง abstract เหมือนกันอยากให้เล่าถึงกระบวนการในการทำบ้านหลังนี้เลยก็ได้ฮะว่าเริ่มยังไงค่ะก็คืออย่างที่ว่าเราส่งเป็น conceptual ขึ้นมา4อย่างคือพี่นุชพี่คิดเขาเคยพูดว่าพี่สามารถปรับการใช้ชีวิตตามสถาปัตยกรรมของหน่วยและศูนย์ได้นะโอ้โหพอคำนี้ปุ๊บพี่ก็บอกมันมีอะไรที่ต้องมากั้นขวางละโอ้จริงๆก็จะไม่ค่อยเจอการทำงานลักษณะนี้นะฮะเพราะส่วนใหญ่สถาปนิกต้องศึกษาเจ้าของอย่างละเอียดใช่ไหมฮะแล้วก็ออกแบบให้ตรงกับไลฟ์สไตล์เจ้าของใช่คืออันนี้มันเลยเป็นความแบบว่าอิสระสุดๆอะค่ะทีนี้เราก็มาดูแค่ไครทีเรียอันแรกละก็คือตรงนี้มันอยู่บ้านจัดสรรเพราะฉะนั้นมุมมองเราไม่มีเพราะนั้นส่วนใหญ่ทุกสกิมที่เราทำอะค่ะเราจะมองเป็นอินเนอร์คอร์ดหมดเลย4คอนเซปชวลเนี่ยคือเป็นอย่างนั้นหมดเลยแล้วก็โดยคอนเซปชวลเนี่ยเราจะเป็นแค่แปลนอย่างเดียวเองค่ะเพราะเรารู้ว่าเราสื่อสารกับใครอยู่ทำแค่นี้พี่รู้เรื่องละหนูรู้ว่าพี่อ่านออกก็จบใช่ไหมแล้วก็ทำมา4 สกรีมโดย3 สกรีมแรกเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเนื้อพี่นะคือเป็นแมสแต่ละอันตามฟังก์ชันแล้วเราก็ร้อยด้วยเส้นอะไรเส้นหนึ่งให้มันอยู่รวมกันแล้วก็พุ่งเข้าอยู่ตรงกลาง3 อันเป็นลักษณะนั้นแต่อันสุดท้ายเนี่ยที่พี่เขาเลือกเนี่ยคือมันร้อยด้วยระนาดนี้ระนาดของหลังคากับพื้นคือถ้าเราเห็นภาพก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีจุดกระจายอยู่นะฮะใช่มันคือมีแค่พื้นกับหลังคาเท่านั้นเองแล้วก็พี่เขาบอกอันนี้แหละน่าจะท้าทายดีอันนี้ดีกว่าแต่จริงๆก็ถามด้วยว่าแล้วหน่อยกับศูนย์เอาไหนเราก็ชอบอันนี้แล้วก็ทุกคนก็อันนี้เหมือนกันใช่ชอบอันนี้มันจะเป็นภาพคอนเซปต์มีฟ้าด้วยมีแบบเป็นคอนเซปต์มีเสาบางๆแล้วก็เป็นฟ้าทั้งหมดแล้วก็มีรูขึ้นไปครับก็คือเราพอได้หลังคากับพื้นแล้วเนี่ยค่ะก็ทุกอย่างพี่ว่าในแง่ของการอยู่อาศัยมันจบแล้วคือเราอยู่รอดได้แล้วจะมีโต๊ะตัวนึงเก้าอี้ตัวนึงก็อยู่ได้จะมีเต็นท์ก็อยู่ได้แล้วอะค่ะแต่ทีนี้เราไปเวิร์กต่อว่าแล้วจะทำให้พื้นกับหลังคาเนี่ยได้เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเหมือนในคอนเซปชวลนั้นได้ยังไงเพราะเราไม่อยากได้มีผนังพี่ว่าตรงนี้คือหัวใจของมันเราเลยใช้คำว่า interval คือการเชื่อมต่อระหว่างจุดกับจุดหลังคาพื้นตรงนี้ซึ่งมันการ interval เนี่ยมันคือการหยุดเพื่อจะไปอีกที่นึงหยุดแล้วไปอีกที่นึงซึ่งมันก็เหมือน full stop บริษัทพี่เขาอะ full stop คือการหยุด
เพื่อเราจะขึ้นประโยคใหม่ ใช่ไหมมันก็เลยเป็นมันต้องหยุดด้วยแล้วก็เริ่มใหม่ไอสเปซแบบเนี้ยมันก็เลยจะเข้าไปทุกอย่างของตัวบ้านทั้งหมดเลยอะครับใช่ทีนี้มันมีอย่างหนึ่งที่ผมสนใจแล้วก็ผมก็มีถามพี่สุนพี่หน่อยไปเหมือนกันครับคือถ้าสมมติว่าเป็นมุมมองจากเวลาเรามาเห็นภาพสุดท้ายแล้วอะผมจะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันจะมีพื้นที่ส่วนชานที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ส่วนที่มันเป็นเหมือนหลายๆเรือนผมก็เลยถามว่าแบบอันนี้เหมือนมาจากแนวคิดบ้านเรือนไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมชอบคำตอบส่วนหน่อยมากเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้มี definition แบบนั้นแล้วบ้านหลังนี้ก็มันถูกคิดมาจากอีกแบบนึงอยากให้อธิบายตรงนี้นิดนึงครับว่าทำไมถึงมีแนวคิดลักษณะอย่างนี้คือแนวคิดอย่างนี้คืออย่างที่ว่าค่ะคือพอเรามีตัวนี้เราจบแล้วอ่ะไอ้ตัวข้างล่างเราจะเป็นอะไรก็ได้แต่ด้วยความที่มันเป็นฟังก์ชันของห้องนอนห้องกินข้าวแล้วพี่เขาต้องทำงานคือมันยังคงเป็นรูปของเป็นสี่เหลี่ยมอยู่คือจบที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่แล้วก็แค่เอาแมสแต่ละก้อนขนาดที่พี่เขาต้องการมาวางมันก็จบแล้วและโดยการที่เราเชื่อมเนี่ยค่ะเราเชื่อมด้วยตัวแพลตฟอร์มตัวเนี้ยมันก็คือระเบียงด้วยแล้วมันก็คือคอริดอร์ด้วยคือเรามองทั้งหมดได้เป็นผืนเดียวกันเป็นมวลเดียวกันนะคะครับแล้วก็เหมือนมีประโยคนึงที่พี่สุนทรหน่อยบอกผมคือบอกว่าไม่ได้สนใจความงามแต่สนใจความจริงใช่ไหมใช่ใช่คือเราคิดแบบว่าไม่ได้เริ่มแต่ว่าเฮ้ยทำไมให้สวยแบบอย่างนั้นว่าต้องแบบกราฟิกสวยๆไม่ใช่คือทุกอย่างที่มันเกิดมาเนี่ยมันเกิดจากการใช้งานและเกิดจากมุมมองข้างในคือแบบเราไม่ได้คิดจากรูปด้านก่อนนะเอาง่ายๆตอนแรกหลังจากที่ได้ไอเดียมาแล้วก็คือจะมีการทำโมเดลขึ้นมาใช่ไหมฮะใช่โมเดลก็เป็นแบบกึ่งเป็นโมเดลแบบแมสนิดหนึ่งอ่ะเป็นก้อนไม้ศูนย์กันหน่อยเขาตัดใช้ซื้อเลยวงเดือนมาเลยแล้วก็ตัดไม้เป็นก้อนๆนี้20แล้วก็แต่ละก้อนก็คือแทนฟังก์ชันต่างๆใช่แต่ละก้อนแล้วให้พี่คิดสามารถเลือกได้เลยว่าจะวางก็ศูนย์กันหน่อยวางมาแล้วพี่อยากขยับอะไรก็เอาขยับเลยพี่แล้วเอามาส่งด้วยเราก็เฮ้ยมันก็ดีแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยก็นู่นนี่นั่นรู้สึกว่ามัน back to basic ด้วยซ้ำไปซึ่งผมก็รู้สึกมันเหมือนมันไร้กระบวนท่าแต่มันก็ดูมีแบบเอาแต่แก่นอย่างเดียวจริงๆนะใช่ไอตัวเนี้ยมันเลยเป็นมันก็สนุกดีไงเดี๋ยวค่อยเล่าตอนอยู่จริงๆด้วยอีกทีแล้วทำไมต้องอยู่ใน1 เมตร 20ด้วยครับคือเราต้องมีโมดูลขึ้นมาอันนึงอะค่ะเพื่อจะเป็นเรื่องของแนวเสาเรื่องอะไรด้วยแล้วก็ไอตัวเมตร 20เนี่ยมันเกิดจากตอนแรกเราอยากจะทำวัสดุทุกอย่างให้มันลงนะให้มันลงเมทริกว่าแบบเมตร 20ลงเพชรโมดูลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อสร้างในนู่นนี่นั่นอะไรให้มันสะดวกนะครับมันก็เลยเริ่มจากกิจเมตร 20ขึ้นมาก่อนแล้วเกิดเป็นโมดูลเมตร 20ซึ่งเมตร 20เนี่ยมันจะขยับเป็น2 เมตร 40 3 เมตร 60 4 เมตร 80ซึ่งพี่ดูแล้วเรื่องฟังก์ชันการใช้งานเรื่องสเกลลิ่งมันได้ห้องบางห้อง2 เมตร 20ก็พอห้องบางห้อง3 เมตร 60ครับเหมาะสมพอดีอะไรใช่หลายๆคนเองอาจจะยังนึกภาพสเปซของบ้านอย่างนี้ได้ไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมให้พี่คิดกับพี่หน่อยพาขึ้นไปดูด้านบนครับเชิญเลยครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนบ้านแล้วนะครับยังคงอยู่กับพี่หน่อยครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่สลับมาพูดคุยกับเราก็คือจะเป็นพี่สุนนะครับจาก Move ครับเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ที่สุดก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะฮะเอาตั้งแต่ในส่วนของเสาเลยที่เราเห็นว่ามันบางนะฮะเล็กๆบางๆเลยแล้วก็ด้านบนเองที่เป็นหลังคาคอนกรีตผืนใหญ่ๆ18 คูณ 18 เมตรใช่ไหมครับให้เล่าถึงการดีไซน์โครงสร้างนิดนึงครับพี่เริ่มแบบว่าคือออกตัวก่อนเลยว่างานนี้เป็นงานแรกและงานเดียวที่พวกเราไปหาวิศวกรโครงสร้างตั้งแต่แรกเลยเอาว่าพี่ว่าเผลอๆก่อนจะมีก้อนพวกนี้อีกเพราะเรารู้ว่าเรามีพื้นเรามีหลังคาเรารู้แล้วจบละไอ้ก้อนพวกนี้เรารู้ฟังก์ชันเรามีในหัวแล้วเรายังไม่ได้วางก้อนพวกนี้นะคะก้อนพวกนี้มาทีหลังเลยแล้วเราไปหาพี่ต่อพงของ TDA ก่อนคือต้องงานนี้ต้องยกให้เครดิตแกมากๆเลยอ่ะคือไปถึงก็ถามพี่แบบเนี้ยพี่ทำได้ไหมอะคะพี่เขาก็แบบพี่ดีใจมากเขาไม่ตกใจนะพี่ต่อไม่ตกใจพี่ต่อไม่ตกใจต่อก็น่าจะทำได้นะครับคือในใจพี่ตอนแรกพี่คิดว่าน่าจะเสา4 นิ้วพี่จริงๆคือพี่ก็มีความกลัวพี่คิดนะคือเราเป็นสถาปนิกเราก็จะมีความกลัวว่า4 นิ้วอะคือเรียกว่าเสา3 นิ้ว2 นิ้วอะมาลากันตกแต่พี่สุนไม่ใช่พี่สุนมาถึงพี่สุนบอกว่าพี่ต่อครับพี่จะไม่คิดอย่างนั้นพี่ขอ2 นิ้วเฮ้ยพี่2 นิ้วเวลากันตก2 นิ้วครึ่งเรากันตกเปล่าวะเธอคือผมมองคือถ้าที่เวลาพี่มองคือเรามองเอสเธติกไงคือมันจะใหญ่ยังไงให้มันแข็งแรงเนี่ยอันมันเรื่องนึงแต่ว่าเวลาเราอยู่ในแบบอินทีเรียสเปซแล้วเนี่ยบางทีเสาที่มันใหญ่เกินไปอ่ะมันไม่รู้สึกเฟรนลี่สำหรับเราอ่ะจริงๆในแง่ครึ่งนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมใช่โอ้มันนิดเดียวเอง2 นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่งตอนแรก
จริงๆวิศวกรเนี่ยเขาก็ดูคร่าวๆพี่ตอบผมก็ดูคร่าวๆว่า2 นิ้วครึ่งทำไม่ได้3 นิ้ว 3 นิ้ว แล้วก็ แบบ โอเค 3 นิ้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเฟรนลี่ทีเนี้ยหน้าที่เราต่อไปคือ3 นิ้วมันควรจะสูงแค่ไหนโอเคเรารู้แหละแม็กซิมัมของเหล็กเนี่ยอย่างที่เราคุยโมดูลแต่แรกๆอะครับมันคือ6 เมตรเราทำมากกว่านั้นเนี่ยมันโอกาสวีของมันอยู่แล้วพี่ต่อพงศ์แกก็ไปดูรีเสิร์ชเขาเรียกเป็น CFT เป็นเสาที่ถูกเติมคือถ้าคอนเซปต์คือเสาที่เป็นคอนกรีตฟิลคอลัมน์ใช่คือเป็นเสาเหล็กหรืออะไรก็ตามแล้วข้างในเนี่ยเติมคอนกรีตเข้าไปเพื่อเพิ่มความสเตนแข็งแรงให้มันแข็งแรงแต่นี้พอเสาเราเล็กเนี่ยมันเติมคอนกรีตไม่ได้ไงเพราะว่าคอนกรีตมันอาจจะลงมาไม่ถึงข้างล่างแกก็แอพพลายใหม่ว่าคือเป็น non shrink epoxy เป็น epoxy ที่มันไม่หดตัวอะไรเงี้ยครับคือในเสาเนี้ยในเสาเหล็กเนี่ยก็คือมันจะเป็น epoxy ทั้งต้นเลยทีนี้หน้าที่ของมันก็คือมันก็จะกลายเป็นเสมือนว่าไอ้เหล็กข้างนอกเนี่ยเป็นแม่แบบข้างในคือเสา epoxy ครับแกก็ไปเวิร์กต่อว่าแล้วไอ้หลังคามันจะทำยังไงคือหลังคาเป็นแฟลตสแลบแต่ว่าพอดีแกไปเจอรีเสิร์ชอยู่เปเปอร์หนึ่งว่าเป็นแบบเป็นCFT เนี่ยโดยที่ข้างบนเนี่ยเป็นเชียร์เฮดเหมือนเป็นการผูกเหล็กอย่างแน่นหนาอีกก้อนหนึ่งตามหัวเสาต่างๆอะค่ะก็คือเป็นการเพิ่มการผูกเหล็กให้มันแข็งแรงแน่นหนามากขึ้นกว่าส่วนอื่นคือแกอธิบายว่าไอ้สตรัคเจอร์แบบนี้ครับคือข้อที่น่ากลัวของมันเนี่ยคือมันจะพับมันจะคือพับโดยแรงเฉือนครับถ้าคิดภาพไม่ง่ายคือเหมือนเป็นสมุดหรือหนังสือหนาๆหน่อยนะครับเล่มใหญ่ๆแล้วก็วางอยู่บนเสาแท่งๆที่ผมอาจจะคิดภาพเป็นบ็อกกี้ก็ได้ประมาณสัก27 ต้นอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่อธิบายเรื่องหลักการก็คือถ้ามันรับแรงแนวตรงๆเลยไม่มีปัญหาแต่มันอาจจะเฉือนใช่เหมือนเวลาระวางของบนของเล็กๆอะครับคือระวางน้ำหนักอย่างเงี้ยวางตรงๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดคนล้มไปชนหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจพับได้ลักษณะคล้ายๆกันและเรื่องของเรื่องคือเราไม่ได้วางเสาเป็นกริดเพราะถ้าเกิดเราวางเป็นกริดเนี่ยมันก็จะมีความสเตเบิลมากกว่าวางเสาที่ตามเซนส์อะตามความรู้สึกว่าตรงนี้ควรจะมีนะตรงนู้นจะมีโดยที่แต่เราก็ปรึกษาพี่เขาก่อนนะพี่ต่อเขาบอกว่าทำได้ก็คือขอให้มันมีกลุ่มเสาบ้างเป็นจุดๆเพื่อจะได้มีการโหลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะทีนี้เราก็เลยลงตามเซนส์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ควรมีตรงนั้นควรมีแล้วเราก็ส่งไปเป็นการลงตามเซนส์เลยเหรอครับพี่ทั้งจำนวนแล้วก็ทั้งตำแหน่งใช่หมายถึงไม่ได้มีการคิดมาเลยว่ามันจะต้องใช่คือเราเชื่อว่ามันน่าจะ cover หมดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องมองว่าเวลาเรานั่งใช้งานอย่างเงี้ยครับมันมีมากไปมันก็ไม่ไหวนะเพราะไม่งั้นเราจะตั้งโต๊ะก็ไม่ได้จะทำนู่นทำนี่ไม่ได้หรือไม่จะแทงไปโผล่อยู่กลางห้องนอนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับเราคิดแค่ว่าก็เหมือนมีหนังสือแล้วจะวางตรงไหนให้มันอยู่มันก็คือการอารมณ์อย่างนั้นแต่แล้วก็วางไงให้มันสวยใช่ทีนี้ถามต่อในส่วนของหลังคาด้านบนครับก็ความหนาของเขาครับเห็นว่าก็ถูกกำหนดเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ใช่ความหนามันจะอยู่ที่ประมาณ17 เซนนะครับแล้วก็คือข้างบนก็คือเรียบเลยเราไม่มีคานไม่มีอะไรอยู่ด้านบนครับแล้วก็อย่างส่วนของลวดลายแพทเทิร์นที่เราเห็นเนี่ยพี่ก็มีเล่าให้ผมฟังว่ามันเป็นเหมือนเสื่อทาทามิอะไรอย่างเงี้ยใช่พอมันเป็นพื้นคอนกรีตมันต้องมีใบแบบอะค่ะเพราะงั้นคือเราไม่อยากทำไม้แบบเสร็จแล้วก็มาฉาบเก็บอะไรเงี้ยคืออยากโชว์ไม้แบบให้มันแบบดีไปเลยคือแบบถอดทีแล้วจบเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำแพทเทิร์นขึ้นมาแพทเทิร์นสำหรับไม้แบบแล้วก็อย่างด้านบนหลังคาเองก็คือไม่ได้มีการมุงวัสดุอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมฮะใช่ครับก็เป็นการซึมใช่ครับมีทาการซึมเดียวครับซึ่งพอมองจากด้านบนอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจมากคือการเจาะวอยตรงนี้ครับก็คือเป็นช่องโล่งๆเลยอันนี้ไม่ได้มีเป็นกระจกเป็นสกายไลท์ด้วยจะเห็นว่าแสงส่องลงมาหรือฝนตกลงมาก็คือเปียกตรงนี้เลยใช่ค่ะมันเป็นเซ็นเตอร์ของบ้านเลยครับคือเซ็นเตอร์ของแบบแพลตฟอร์มทั้งหลังคาแล้วก็ทั้งตัวด้านล่างคือเราก็เชื่อว่าแสงเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในแต่ละวันแต่ละเวลาเหมือนเรานั่งเนี่ยครับบางทีก็ร้อนบางทีก็ไม่ร้อนอะไรเงี้ยครับทีนี้ข้อหนึ่งคือทางพี่คิดนะครับแกเคยเป็นช่างภาพสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับแกก็จะสนใจเรื่องแสงเรื่องอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเวลาแสงเปลี่ยนอย่างเงี้ยเอาง่ายเหมือนถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนั่งดูมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ถ้าเราไม่นับว่าฟังก์ชันที่เราคุยตอนแรกนะเพราะว่าเรื่องลมเรื่องฝนอะไรพวกเนี้ยครับของพี่ที่จอดตอนนั้นคือเขาเรื่องแดดแล้วพี่รู้สึกว่าพี่อยากระบายอากาศมากคือรู้สึกว่า
ถ้าเราตรงมีรูนี้เนี่ยมันน่าจะลมน่าจะโฟลดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็อยากได้ฝนก็ถามว่าเป็นความลำบากของผู้อยู่อาศัยไหมเป็นแน่นอนแต่พี่คิดว่าเฮ้ยมันต้องสวยแน่ๆเลยอยู่ดีก็มีช่องฝนลงมาเหมือนแบบมันดีอะค่ะพี่ว่าบรรยากาศมันดีฝนลงมาตรงนี้ก็คือมันก็สามารถระบายด้านล่างได้แบบโดยง่ายเลยใช่ไหม ใช่ค่ะส่วนของพื้นเองก็คือเลือกเป็นไม้เทียมแล้วก็ปูแบบเว้นร่องไว้ส่วนฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีการกระจายตัวออกไปหมดเลยนะครับแล้วตรงกลางบ้านก็จะเป็นชานเป็นพื้นที่โล่งๆเลยเล่าให้ฟังทีนี้มาถึงแนวคิดที่ทำไมมันถึงออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ครับก็อย่างเหมือนที่พี่หน่อยเล่าก่อนหน้านี้ครับว่าตัวคอนเซปต์เราเนี่ยมันเป็นตัวเหมือนเป็น interval space นะครับคือลักษณะเหมือนเราอยู่ใต้ร่มถือร่มอยู่อย่างเงี้ยครับพื้นที่ในใต้ร่มเนี่ยมันก็คือสเปซของเราละนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันคือพอเรามีหลังคาเนี่ยเราก็เลยมองว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันเลยอยู่ในแกนของนี้ทั้งหมดจริงๆอาคารเนี่ยมันวางได้หลากหลายมากแต่เราเลือกที่จะเปิดมุมมองเข้ามาด้านในอยู่แล้วเราก็เลยดึงอาคารยืดออกมาพอดึงอาคารยืดออกมาครับมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวชานนั้นเนี่ยมันก็เป็น interval space ด้วยของในตัวของมันเองทำได้หลากหลายมากเลยคือเราสามารถเชื่อมใน vertical แดดลงฝนลงลมขึ้นลมลงน้ำขึ้นน้ำคงไม่ขึ้นแต่ว่าแต่น้ำมันลงได้ใช่แต่ว่าอาคารเนี่ยพอมันยืดในลักษณะเนี่ยครับคือมันสร้างให้เกิดการใช้งานในลักษณะนั้นเกิดการเวลาสมมติใช้งานจริงๆอะครับหรือว่าคนที่มาหรือทางเวลาทางพี่กิ๊ฟพี่นุชเองเขาใช้งานนะครับมันก็จะมีพื้นที่อย่างเงี้ยครับคือถ้าเราไม่ได้เจาะจงว่าเราจะต้องไปนั่งในโซฟานั่งทานอาหารหรือว่าไปนอนไปอะไรพวกนี้เนี่ยพื้นที่ก้อนเนี้ยครับมันจะเป็นตัวก้อนเชื่อมของทั้งหมดครับคือโอเคเราใช้ชื่อ interval แต่ว่าในตัวพื้นที่ของมันนะครับมันจะเป็นเซมิสเปซคือหมายถึงว่ามันจะไม่ใช่อินทีเรียซะทีเดียวไม่ใช่เอ็กซ์ทีเรียซะทีเดียวจะบอกทรานซิชันก็ไม่เชิงนะฮะแต่ว่ามันเป็นก้อนที่เราสามารถอยู่โดยที่เราไม่ได้บ่งบอกหรอกว่ามันเป็นอินทีเรียเอ็กซ์ทีเรียเหมือนอยู่ใต้ร่มอย่างที่ว่าคือพอเรากางร่มอยู่เราอยู่ในนั้นเนี่ยเราก็บอกไม่ได้ใช่ไหมว่าเราอยู่ในร่มไม้หรือว่าเราอยู่กลางแจ้งหรืออะไรถ้าเกิดว่าให้พี่สุนพี่หน่อยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าห้องแต่ละห้องนี้มันอยู่ทางฝั่งทิศอะไรบ้างอาจจะเริ่มจากห้องนอนตรงนี้ก็ได้ได้ครับคืออย่างห้องนอนเนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่ทางเอ็นไปทางที่ตะวันออกกับทางเหนือเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราเลี่ยงความร้อนในช่วงกลางวันอะไรเงี้ยครับส่วนในของห้องครัวเนี่ยคือเราก็ปล่อยให้รับตะวันตกได้เพราะว่าส่วนนึงก็คือมันต้องการความแห้งความอะไรอยู่แล้วส่วนliving room เนี่ยจะจริงๆก็ค่อนไปทางเหนืออยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็คือให้มันเป็นแสงที่กลางๆทั้งวันนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเราพยายามให้ห้องนอนเนี่ยอยู่ในที่สุดของไซต์ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อในแง่ของ privacy เนาะครับแล้วก็ส่วนที่อย่างสมมติห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องทานข้าวเนี่ยก็โอเคเฟซอยู่ด้านหน้าได้ส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าทางเข้าของบ้านเนี่ยมันมี2ทางคือถนนมี2ทางเราให้ที่จอดรถเนี่ยอยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับก็คือว่าเมื่อกี้ที่เราเปิดคลิปกันนะครับใช่ใช่คือสมมติถ้ามีแขกมาหรือว่าวันไหนที่ไม่ได้ใช้รถเนี่ยก็เข้าประตูเล็กใช่ทางฝั่งถนนเมนโครงการได้ใช่ครับแล้วก็เดินตรงขึ้นมาได้เลยใช่ครับทีนี้อยากถามเรื่องของความสูงของตัวบ้านครับจะเห็นว่าจากพื้นถนนโครงการเนี่ยครับขึ้นมาถึงที่จอดรถก็ขึ้นมาสูงระดับนึงแล้วนะครับจากพื้นที่จอดรถขึ้นมาตัวบ้านก็สูงขึ้นมาอีกครับอยากรู้ว่าความสูงเนี่ยถูกคิดมาจากเรื่องอะไรบ้างคือจริงที่พื้นที่ตรงโซนเนี่ยครับมันเป็นโซนที่น้ำตอนปีน้ำท่วมใหญ่เนี่ยมันท่วมใหญ่แล้วก็ท่วมนานแล้วก็ให้ระดับที่อยู่อาศัยได้เนี่ยพ้นระดับนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะประมาณแบบ1.50 จากถนนหลักทีนี้พอดีว่าจากข้างๆครับที่มีแรมขึ้นมาเนี่ยมันเป็นถนนซอยด้วยมันก็ดรอปลงไปอีกอะไรเงี้ยครับเราก็จะยกขึ้นมาเอาโดยประมาณครับก็ประมาณ1.80ครับคือต่อให้น้ำไม่ท่วมแล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องยกขึ้นสูงเพราะว่าไอการบ้านที่เรามีข้างล่างแบบนี้ค่ะถ้ามันไม่สูงพอระบายอากาศไม่ดีอ่ะมันจะชื้นพอชื้นปุ๊บมันจะมีกลิ่นข้างล่างมันจะเน่าเลยแล้วกลายมีอะไรตัวอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยอะค่ะทีเราเลยยกขึ้นสูงยื่นสูงเสร็จแล้วก็เราอาศัยความที่มันสูงพอที่จะเดินงานระบบตอนนี้คือทุกอย่างงานระบบทุกอย่างเราเดินข้างล่างหมดเลยคือจะซ่อนข้างใต้หมดเลยอยู่ใต้นี้หมดตรงที่เรามองเห็นอย่างนี้นะฮะใช่ค่ะพี่เอา condensing เอาอะไรต่างก็ไว้ข้างล่างพอ condensing มันมีลมใช่ไหมคะเราเป่าลมก็ช่วยระบายอากาศไปในตัวครับทีนี้พอเราเห็นสเปซของบ้านหลังนี้แล้วต้องขออนุญาตถามคำถามนี้เพราะเชื่อว่าน่าจะมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยก็คือเรื่องของการที่พอมันเป็นพื้นที่กึ่ง indoor outdoor แบบนี้เนี่ยครับเป็น semi outdoor คนก็จะมีคำถามมาตลอดทุกคลิปเลยครับว่าแบบ
จัดการเรื่องยุงเรื่องแมลงเรื่องฝุ่นยังไงอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้ขอถามนำไปก่อนเลยแล้วกันนะ ก็คือมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยในไซต์ที่นี่ก็แมลงมันเป็นช่วงเวลาเนาะปกติเวลาเราใช้งานเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราต้องเปิดทุกหลังทุกอาคารเนี่ยตลอดเวลาใช่ไหมครับบางทีเราจะปิดหรือต้องเปิดแอร์ก็ได้เราไม่ใช่เป็นบ้านที่แบบว่าโอ้โหมันไม่ต้องใช้แอร์หรืออะไรคือมันไม่ได้เป็นเอ็กซ์ตรีมขนาดนั้นนะครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่สุนพี่หน่อยพาไปดูดีเทลในแต่ละห้องกันนะครับได้ครับ ก็เดินมาในส่วนของห้องกินข้าวนะครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับห้องครัวนะครับจะเห็นว่า2ห้องหรือว่าจะเรียกว่าเป็น2เรือนนี้มันจะมีไซส์ที่แตกต่างกันความสูงเองก็ต่างกันด้วยนะครับใช่แล้วก็มีการดีไซน์บันไดระหว่าง2เรือนนี้นะครับที่เราสามารถขึ้นไปใช้พื้นที่ด้านบนได้อีกด้วยเดี๋ยวให้พี่สุนหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการดีไซน์ของ2เรือนนี้มีการคิดมายังไงบ้างครับโดยขนาดนะครับเราพยายามทำให้มันมินิมัลที่สุดอยู่แล้วนะครับก็ห้องครัวเนี่ยขนาดกว้าง2.40 เมตรนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ย3.20 เมตรนะครับความสูงก็จะมาสัก2.40 เมตรครับส่วนห้องนี้เนี่ยจะใหญ่หน่อยจะสเกลประมาณ3 เมตรคูณ 6 เมตรครับแล้วก็ความสูงก็3 เมตรเหมือนกันครับนี่อย่างห้องครัวครับจะสังเกตคือว่าความสูงมันจะเตี้ยกว่าเพราะว่าครัวเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องระดับเรื่องการใช้งานเนี่ยเท่าที่จำเป็นพอสูงกว่านั้นก็หยิบไม่ได้หรือเก็บของหรือดูแลลำบากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนห้องทานข้าวครับเราจะให้ความสูงมากหน่อยแล้วก็โดยตัวไซซิ่งของห้องทานข้าวครับก็คือทางโอนเนอร์เนี่ยเขาอยากจะให้รองรับคนได้แบบญาติมากินได้สัก14 คนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยทำโต๊ะที่ขนาดยาวแล้วก็ขนาดห้องเนี่ยก็คือให้มาซัพพอร์ตในไซส์นั้นได้ครับส่วนบันไดที่คุยเมื่อสักครู่ครับก็คือมันขึ้นไปเนื่องจากห้องครัวเนี่ยเราทำไม่สูงอยู่แล้วมันก็จะเป็นสามารถเหมือนเป็นชั้นลอยนิดๆให้ขึ้นไปนั่งได้ในมุมมองมองลงมาข้างล่างได้หรือจะขึ้นไปนั่งเล่นดูเพราะทิศนี้เป็นทิศที่เป็นพระอาทิตย์ตกครับจริงๆพอเราเห็นห้องแต่ละห้องมันถูกแยกมาแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเรียนรู้ได้ก็คือเรื่องของตัวขนาดพื้นที่ที่มันไม่จำเป็นต้องใหญ่โตมากนะครับแล้วก็อย่างที่ผมมีคุยกับพี่สุนให้หน่อยเองก็มีการพูดถึงเรื่องแนวคิดที่ว่าเคยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหมครับแล้วก็จะพยายามดีไซน์ให้มันอยู่ในพื้นที่จำกัดนะใช่ค่ะคือการมีพื้นที่จำกัดนะคะคือมันดูแลรักษาง่ายมันใช้สะดวกแล้วมันอยู่ได้จริงอย่างห้องครัวเนี่ย2.40 เมตรอ่ะแต่นี้ถึงขนาดเป็น2.40 เมตรแล้วนะครับแต่ถ้าเข้าไปดูก็จะเห็นว่าส่วนครัวก็ยังเป็นเคาน์เตอร์ตัว U เนาะใช่แล้วก็ตรงกลางเองก็จะมีพื้นที่ที่สามารถเข้าไปหันที่ฝั่งได้โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดใช่ในส่วนของการออกแบบอินทีเรียครับอยากให้พี่เล่าให้ฟังถึงแนวคิดนะครับโดยภาพรวมนี้ก็จะเห็นว่าใช้สีขาวเป็นหลักนะครับโดยภาพรวมก็คือจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็น Interior Architecture มากกว่านะครับส่วน selection เรื่องของเฟอร์นิเจอร์ครับเนื่องจากว่าทางพี่พี่นุชเนี่ยเขาทำเรื่องสำนักพิมพ์ซึ่งจะมีเกี่ยวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับแล้วพยายามใช้เฟอร์นิเจอร์ตัวที่ตามลิขสิทธิ์จริงๆที่ผลิตอยู่นะครับก็ไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นตัวเรปลิก้านะครับส่วน selection อย่างอื่นเนี่ยเราก็พยายามเลือกไฟให้มันสอดคล้องกับตัว structure หรือว่าตัวโครงสร้างของตัว architecture นะครับเราก็เลี่ยงการใช้ดาวไลท์คือเนื่องจากเราไม่มีฝ้าในการดูแลครับเราก็ทำให้การเดินสายเนี่ยไปถึงไฟเนี่ยให้มันน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใช้เป็นพวก LED เส้นแทนแล้วก็เส้นสายก็พยายามทำให้มันดู simple มากที่สุดครับอย่างเรื่อง lighting เมื่อกี้ที่มีคุยกันก็คือจะมีการใช้เป็นตัวแบบ magnetic switch ด้วยใช่ไหมครับใช่ซึ่ง switch นี้ก็จะสามารถจะเคลื่อนย้ายได้ใช่ครับคือตัว magnetic switch เนี่ยมันสามารถเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ตำแหน่งที่เราอยากจะใช้ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ control จากตัวมือถือได้จากแอปพลิเคชันครับมันสามารถลดภาระในการเดินสายจากโคมไฟมาหาตัวสวิตช์โดยปกติเนี่ยลงไปได้เราก็จะเหลือแค่สายที่เดินไปถึงที่ตัวโคมไฟแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสายที่เดินไปพวกตามปลั๊กต่างๆครับแล้วก็อย่างโต๊ะตัวนี้ก็จะมีความพิเศษในเรื่องของขาโต๊ะใช่ไหมคะใช่ค่ะจำนวนมันจะเป็น27เท่ากับเสาของอาคารเลยครับคือทำให้ขามันไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ดูเพียวๆตัวสแลบข้างบนก็พยายามให้ดีเทลมันดูไม่เทอะทะมากเกินไป
พี่สุพี่หน่อยก็พามาดูส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าหลายๆห้องเลยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็น2ชั้นแบบชัดเจนครับ คือตัวก้อนเนี่ยครับมันจะเป็นห้องนั่งเล่นก็เลยจะทำให้ตัว color scheme เนี่ยวอร์มกว่าถ้าไม่เกิดอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราดูในห้องทานข้าวครับจะออกไปโทนขาวตัวนี้เนี่ยตัวพื้นจะออกเป็นพื้นไม้นะครับมีตัวบันไดที่เป็นเส้นบางๆเป็นเหล็กหนาอยู่1 เซนนะครับเพื่อเชื่อมไปทางด้านบนที่เป็นทางส่วนของยูนิตห้องทำงานครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่จะใช้เป็นห้องนั่งเล่นอย่างเดียวเลยนะครับส่วนในแง่ของ selection ของพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโดยภาพรวมก็จะคล้ายๆกันนะครับมีบางตัวอย่างสมมติว่าอีมแล้วแชร์เนี่ยครับก็จะเป็นตัวมาสเตอร์ที่พี่นุกแกก็ชอบอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างห้องนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีส่วนของช่องเปิดเมื่อกี้ที่เราเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบเข้ามุมนะครับแล้วก็จะมีช่องที่เจาะอยู่ตามหลายๆส่วนด้วยผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าตัว proportion หรือว่าตัวสัดส่วนของตัวประตูบานเลื่อนที่เลือกใช้ในแต่ละห้องมันจะมีความแตกต่างกันใช่ไหม ใช่ค่ะก็คือเราการเจาะช่องเปิดนะคะเราไม่ได้คิดจากรูปด้านเราคิดจากการว่าเราจะเจาะช่องเปิดขนาดไงจากการใช้งานข้างในอย่างนี้เราก็เปิดสุดเพื่อจะรับของระเบียงนี้ทั้งหมดก็คือแล้วแต่ห้องเลยคือในแต่ละห้องเนี่ยการเจาะช่องเปิดก็จะเป็นของใครของมันค่ะอย่างห้องนี้เองด้วยความที่เป็น living เมื่อกี้จะเห็นว่าเฟรมมันค่อนข้างจะแบบกว้างมากเลยนะครับเราก็ทำตัวบานเนี่ยกว้าง2.40 เมตรเนี่ย2 บานไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วห้องนี้เองนี่ก็จะเชื่อมไปถึงทางฝั่งด้านข้างของบ้านด้วยนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นลักษณะสวนหินหรือเปล่าใช่ครับมันจะเป็นสวนหินซึ่งในมุมนั้นเนี่ยเป็นมุมที่ค่อนข้าง private มากหน่อยนะครับถ้าสังเกตจากทางเดินนะครับทางเดินที่เข้าไปเนี่ยเราก็เริ่มเปลี่ยนตัว texture ของตัวพื้นการเปลี่ยน texture เนี่ยมันทำให้ feeling ของคนเนี่ยรู้ว่ากำลังจะไปอีกที่หนึ่งแต่มันเป็นคือที่ไหนอะไรแค่นั้นเองในมุมนั้นเนี่ยในแง่ของสวนกรวดนะครับมันก็จะเป็นแบบมีความนิ่งค่อนข้างมากจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่เขียวที่สุดในบ้านแล้วล่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือต้นไม้ของข้างบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับก็มันจะทำให้โซนนี้มันเป็นโซนที่ค่อนข้างสงบมากหน่อยครับแล้วก็ให้พูดถึงด้านบนนิดนึงครับมุมมองเวลาเราขึ้นไปห้องทำงานเนี่ยก็จะมองเห็นได้แบบรอบบ้านเลยนะใช่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นคอนเนคของสเปซที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับว่าสมมุติว่าเราอยู่ส่วนไหนของบ้านเนี่ยมันมีโอกาสมีความเชื่อมของกันเนี่ยให้มันมีอยู่ได้ตลอดนะครับแล้วก็เนื่องจากไอ้อาคารนี้มันเป็นอาคารที่มันเฟซถนนหลักมากที่สุดแล้วครับเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยด้านข้างเนี่ยเราก็จะเปิดหน้าต่างไม่ค่อยเยอะนะครับรวมถึงชั้นบนเองด้วยก็ตามแต่เราจะมีช่องนิดหน่อยเพื่อให้มองมาแล้วก็เห็นว่าเวลาคนไปคนมานะครับอีกส่วนจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทางที่จะขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาชั้นบนได้ครับเพราะจะเห็นว่าในห้องทำงานมันจะมีเป็นช่องเปิดที่เหมือนกับต้องปีนลอดขึ้นไปนิดนึงนะคะแล้วก็จะขึ้นไปสู่ดาดฟ้าได้เลยใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เดินมายัง2 เรือนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นห้องนอนหลักกับห้องนอนแขกนะครับซึ่งอันนี้อย่างที่มีคุยกันตอนแรกก็คือจะเป็นส่วนที่อยู่ลึกสุดเลยใช่ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นใช่ครับตัวก้อนหลักอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนหลักนะครับมันจะมีส่วนที่เป็นส่วนนอนที่อยู่ชั้นเดียวกันตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เราเห็นบันไดนี่ครับก็คือขึ้นไปในส่วนที่นั่งใช้งานทางด้านบนนะครับโดยฟังก์ชันแล้วเนี่ยในห้องนอนเนี่ยไม่มีการดูทีวีไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะครับก็คือความกว้างห้องนอนเนี่ยเราใช้แค่2.40 เมตรนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยก็คือประมาณ6 เมตรนะครับแต่ก็คือความยาวเนี่ยก็คือมันก็มีข้างในก็จะมี walk-in closet นะครับมีห้องน้ำอยู่ในตัวเองครับค่ะคืออย่างห้องนอนใหญ่ค่ะตัวชั้นลอยเราเนี่ยก็จะเป็นชั้นลอยที่สเกลแบบว่าไม่ได้สูงคือถ้าอย่างแก๊ปเข้าไปก็คือจะติดหัวค่ะแต่ว่าด้วยพี่2 คนของพี่นุ๊กพี่เข้าไปเขาจะไม่ถึงขนาดติดหัวเพราะว่าถ้าเราทำเดอะสเปซที่แบบว่าทุกคนยืนได้หมดอะห้องนอนมันจะไม่สเกลมันจะไม่ใช่อะค่ะแล้วก็อยากทำเดอะสเปซโดยที่ห้องนอนจะมีสเกลของที่เรานอนได้รู้สึกอุ่นใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมุมมองของการเปิดช่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่ว่าคือในทุกส่วนของห้องไม่ได้ถ้าไป walk-in closet เองเนี่ยเราก็จะมีช่องแสงที่จะให้มองเห็นวิวข้างนอกได้คือทุกส่วนจะไม่มีแบบเป็นทึบๆคือให้มีแสงเข้าได้หมดอย่างเงี้ยค่ะนี่จากฝั่งเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือมันมีความ private อยู่แล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะมีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้อยู่ด้านข้างการที่จัดห้องนอน
ฝั่งทั้ง2ห้องนี้ครับในมุมนี้เนี่ยมันก็ทำให้มีความรู้สึกพักผ่อนสงบหน่อยครับทีนี้ก็มันก็เชื่อมจากห้องนอนหลักนะครับไปถึงตัวห้องนอนรองห้องนอนแขกนะครับก็ตัวสเกลของมันเนี่ยทั้งขนาดความกว้างยาวแล้วก็ความสูงเนี่ยก็จะเล็กลงมากว่าตัวห้องนอนหลักนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการใช้งานอยู่ตลอดเวลาเป็นการใช้งานแบบชั่วคราวนะครับแต่ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวอยู่มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่ว่าคือตรงห้องนี้เขาก็จะมีระเบียงส่วนตัวของเขาเหมือนกันซึ่งจะเป็นมุมที่ว่าคนพื้นที่ส่วนกลางจะเข้าไปถึงได้ยากนิดนึงเพราะว่ามีการเปลี่ยนวัสดุที่พื้นที่ว่าใช่ค่ะพอเป็นตะแกรงพวกเราจะเดินยากนิดนึงแล้วก็ส่วนอันนี้เป็น private ของห้องนี้ละก็คือเป็นเหมือนก้อนแยกที่สามารถมีอิสระไม่ต้องมาร่วมกันกับคนอื่นได้ใช่แต่มันก็ไม่ถึงขนาดว่าแยกไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะไรเงี้ยครับมันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์ว่าทุกหลังเนี่ยมันเชื่อมอยู่ที่จุดเดียวกันอยู่ครับอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือมุมมองที่เกิดขึ้นจากการเจาะช่องเปิดนะครับอย่างผมมีโอกาสได้ขึ้นไปสำรวจบนด้านบนเนี่ยฮะก็จะเห็นว่าถึงแม้ความสูงมันจะไม่ได้สูงมากแต่เวลาที่เรานั่งลงต่างๆจะเห็นว่ามีการเจาะช่องเปิดแบบดักไว้ในหลายๆจุดเลยนะครับแต่ช่องเปิดเองมันก็จะทำงานกับเราในเรื่องการรับรู้โดยตรงเลยแล้วก็มันเป็นการเชื่อมโยงทั้งกับธรรมชาติภายนอกหรือแม้กระทั่งการมองเห็นส่วนภายในด้วยกันใช่ไหมใช่ค่ะอีกจุดหนึ่งที่อยากถามเพิ่มเติมเมื่อกี้ตอนเดินมาจะเห็นว่ามีการซ่อนไลติ้งไว้ตามส่วนต่างๆด้วยนะฮะซึ่งก็จะเหมือนเป็นอัพไลท์จากพื้นขึ้นมาใช่ไหมใช่ส่วนหนึ่งเนี่ยคืออาคารเนี้ยเป็นพื้นที่สูงนะครับเราไม่มีให้ไลติ้งเนี่ยจากด้านบนลงมาเลยทำเป็นตัวสตริปไลท์เนี่ยเป็นอัพไลท์ขึ้นมาส่วนหนึ่งเนี่ยคือเพื่อให้ตัวอาคารเนี่ยมันดูเบามากขึ้นจริงๆทั้งตอนกลางวันหรือกลางคืนนี้ก็ตามนะครับคืออินทีเรียเนี่ยใช้วอร์มไว้เกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวแสงที่ส่องตัวอาคารนะครับเราให้มันเป็นคูลไว้คือให้มันมีความขาวมากกว่าตัวภายในเวลาเราดูในช่วงกลางคืนเนี่ยพื้นที่ภายในมันก็จะดูโคซี่มากขึ้นแล้วก็ตัวผนังขาวเนี่ยมันก็จะถูกขับออกมาแล้วก็มันก็จะมีความโกลไลท์ผนังขึ้นมามากกว่าครับซึ่งจริงๆแค่สตริปไลท์แค่นี้ก็คือเพียงพอในตอนกลางคืนเลยใช่ไหมครับใช่ใช่ที่ดูบ้านเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาเจอกับพี่คิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลือกจะมาปิดคลิปบนห้องครัวนะครับซึ่งตรงนี้ด้านหลังเองก็จะเห็นภาพรวมของบ้านได้ชัดเจนเลยทั้งตำแหน่งของเสาที่มันก็วางกระจายแบบฟรีฟอร์มนะครับแล้วก็เห็นตัวแมสของแต่ละห้องที่มันแยกก้อนกันอย่างอิสระนะครับสิ่งที่อยากให้พี่คิดแชร์ก็คือความรู้สึกหรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตที่พอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยพี่คิดมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะอาจจะเล่าเป็นภาพเป็นซิทูเอชันก็ได้นะฮะก็ตะกี้ได้คุยกับสวนกันหน่อยแล้วใช่ไหมคือแบบเหมือนบ้านหลังนี้มันเหมือนเราร่วมกันทดลองที่พี่เคยบอกไว้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะทดลองปรับพฤติกรรมตามสถาปัตยกรรมดูซึ่งมันก็ได้ลองปรับจริงๆเพราะว่าการปรับพฤติกรรมของพี่มันกลายเป็นความแบบสนุกอ่ะคือแต่โอเคเนี่ยมันจะอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะยังไม่ได้อยู่ยาวมากคือเคยได้ยินป่ะเวลาเขาสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเขาบอกเราจะตื่นเต้นประมาณ3 ปีแล้วพอปีที่4เราจะเริ่มชินแต่ความคาดหวังของพี่นะเฮ้ยตื่นเต้นตลอดชีวิตเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้การตื่นเต้นตลอดชีวิตมันต้องมีอิเลเมนต์ให้เราแบบว่าดูหรือสังเกตมันซึ่งที่เนี่ยมันมีอิเลเมนต์แตกกระจายไปหมดเลยว่าให้วันดีบางทีเราก็แค่ดูเสากับเงามันบางทีเราก็ดูแมสบางทีเราก็กระโดดขึ้นมาดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ซึ่งช่วงที่บ้านเสร็จนี่ประมาณ7 เดือนเนี่ยยังดูไม่หมดคือมันจะตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วก็ยังสำรวจไม่ครบยังสำรวจไม่ครบด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะครบเพราะว่าในแต่ละฤดูอีกมันมีเรื่องช่วงเวลาจริงๆแต่จริงๆอ่ะมาดูต้อง4 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มก่อสร้างแล้วเริ่มค่อยเฮ้ยแสงมาเลยตรงนี้มาแล้วก็เริ่มจินตนาการแต่พอมาจริงอ่ะมันจะเป็นอีกแบบนึงแล้วก็มันมีเรื่องตลกนิดหนึ่งที่แบบว่าอยู่กับภรรยาใช่ป่ะต้องแบบนัดกันด้วยว่าเฮ้ยคืนนี้ถือว่าเรากลับบ้านมาเราจะอยู่ห้องไหนกันแค่นี้มันก็เป็นพฤติกรรมที่เฮ้ยไม่คุ้นชินกับที่เราอยู่ปกติอันนี้คือความสนุกแล้วเฮ้ยวันนี้เราเราไปอยู่ที่ห้องอาหารนะก็จะเปิดห้องอาหารวันนี้แบบเฮ้ยเข้าห้องนอนเลยวันนี้ไปลิฟวิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะวนไปวนมาเหมือนมาที่ท่องเที่ยวซึ่งต่างจากบ้านทิปิคอลทั่วไปใช่ทิปิคอลทั่วไปโอเคมันก็ต้องเข้าไปลิฟวิ่งก่อนแล้วก็
ถ้าจะกินอาหารก็เข้าไปห้องอาหารว่ามาถึงจอดรถก็เก็บของในห้องครัวก่อนอันนี้แบบต้องนัดกันโทรนัดเฮ้ยเราไปฐานไหนกันดีอะไรเงี้ยเราฐานนี้เราจะย้ายฐานไปที่ไหนเพราะว่าเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เปลี่ยนจริงๆตามแต่ละวันด้วยไงมันก็เลยสนุกแค่ดูฝนน่ะมันก็ดูไม่ครบแล้วเพราะว่าฝนบางทีมันเลี้ยวซ้ายบ้างมันเลี้ยวไปตามลมมันก็สนุกแล้วพี่ก็ชอบแบบนั่งในห้องอ่ะแล้วก็นั่งดูมันอะไรเงี้ยแล้วยังไม่นับเรื่องอย่างอื่นที่พี่สนใจเรื่องของแสงเรื่องของโฟโต้อยากดูว่าแสงสีเหลืองมันเป็นยังไงเดี๋ยวหาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้จะดูพระอาทิตย์ตกทุกวันคือที่เก่ามันดูพระอาทิตย์ตกไม่ชัดเท่าที่นี่มันขึ้นมาข้างบนอะไรเงี้ยดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็จะได้พิจารณาตัวเองแล้วก็เราจะอยู่ยังไงหมายถึงว่ามันก็เหมือนกับได้มีที่สงบของเราเลยนั่งดูตรงนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วแต่ผมก็เห็นด้วยว่าสเปซของที่นี่มันดูมีความเหมือนจะบอกว่าเป็นที่ให้เราได้ปลดปล่อยหรือว่ากึ่งมันเป็นเพลย์กราวด์ของผู้ใหญ่หรือมันมีอะไรให้เราสำรวจได้เยอะมากเลยนะพี่ถามพี่สุนบ้างนะครับในมุมมองของสถาปนิกครับหลังจากที่ได้ดีไซน์บ้านหลังนี้พี่สุนมีแง่มุมอะไรที่อยากจะแชร์ไหมครับเพราะว่าผมก็คิดว่าบ้านนี้เป็นหนึ่งหลังที่มันแตกต่างจากบ้านทั่วๆไปเยอะมากแล้วก็มันให้result หรือว่า outcome ที่ผมว่าค่อนข้างพิเศษครับคือผมไม่ได้มองว่าบ้านเนี้ยมันจะเป็นต้นแบบอะไรที่จะเหมาะกับทุกๆคนได้อย่างที่บอกว่าคือในแต่ละเงื่อนไขของแต่ละที่แต่ละบ้านเนี่ยมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันคือผมว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่มันจะถูกสร้างออกมาให้ผลลัพธ์มันดีหรือไม่ดีได้เนี่ยผมว่าคนในทีมเดียวกันเนี่ยครับผมมองว่าไอ้คอมมิชชั่นเนี่ยเจ้าของสถาปนิกเองหรือว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นทีมเดียวกันเราต้องมองว่าเราต้องตั้งใจหรือต้องการเนี่ยทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดพึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่พอสมควรในการที่จะแบบให้มัน achieve ออกมาได้ครับ